สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้ก Red Velvet ค่ะสูตรคัพเค้กเนื้อนุ่มกำมะหยี่สีแดงสูตรเค้กง่ายๆทำทานเองได้ที่บ้านค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยเริ่มแรกเรามาร่อนของแห้งไว้ก่อนค่ะก็จะมีแป้งเค้กผงฟูเบกกิ้งโซดาและผงโกโก้ค่ะร่อนส่วนผสมรวมกันจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเสร็จแล้วพักส่วนของแห้งไว้ก่อนค่ะต่อไปก็มาเตรียมบัตเตอร์มิลค์ค่ะใส่น้ำส้มสายชูลงไปในนมสดเสร็จแล้วจะเหยาะสีแดงใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันพักบัตเตอร์มิลค์ไว้ก่อนต่อไปเราก็มาตีเนยค่ะตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันใช้เป็นเนยสดรสจืดเป็นเนยนิ่มที่มีอุณหภูมิห้องตีจนกระทั่งน้ำตาลและเนยมีสีอ่อนลงจะใช้ความเร็วปานกลางนะคะจากนั้นก็หยุดเครื่องและปาดชามผสมค่ะต่อไปเราจะใส่ไข่ค่ะตอกไข่ไก่ลงไปทีละ1 ฟองจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะจากนั้นเราก็จะใส่ไข่ที่เหลืออีก1 ฟองใส่ไข่ลงไป1 ฟองแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลลาลงไปค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางเหมือนเดิมแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะตีจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะใส่น้ำมันรำข้าวค่ะใส่น้ำมันรำข้าวแล้วก็เปิดเครื่องตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะไม่ต้องตีนานนะคะแค่ให้ส่วนผสมเข้ากันก็พอจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะขั้นตอนต่อไปจะใส่แป้งสลับกับบัตเตอร์มิลค์ค่ะโดยใส่แป้ง3 ครั้งสลับกับบัตเตอร์มิลค์2 ครั้งค่ะใส่แป้งลงไปครั้งที่1แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะจากนั้นใส่บัตเตอร์มิลค์ที่เราใส่สีแดงไว้แล้วใส่ลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งครั้งที่2ค่ะใส่แป้งลงไปครั้งที่2จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะตีจนส่วนผสมเข้ากันดีจากนั้นก็หยุดเครื่องค่ะแล้วก็ใส่บัตเตอร์มิลค์ที่เหลือลงไปได้ทั้งหมดจากนั้นก็เปิดเครื่องแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะตีจนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดค่ะเทแป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จค่ะต่อไปเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้ไปใส่ถ้วยค่ะจะเทใส่ถ้วยจีบเบอร์3217ค่ะสูตรนี้ก็จะได้ประมาณ12 ถ้วยค่ะก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศเสร็จแล้วนำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 18-20 นาทีเมื่อครบเวลาก็ลองเช็คสุกใช้ไม้จิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดมาก็คือสุกแล้วค่ะพักเค้กไว้ให้เย็นต่อไปเรามาตีครีมสำหรับตกแต่งค่ะเป็นสูตรครีมชีสผสมกับเนยสดใช้เป็นเนยสดรสจืดและครีมชีสทั้งเนยและครีมชีสให้ใช้อุณหภูมิห้องนะคะเปิดสปีดความเร็วสูงตีส่วนผสมของเนยและชีสให้เข้ากันจนขึ้นฟูตีเนยและครีมชีสให้ขึ้นฟูประมาณ1 เท่าจากนั้นหยุดเครื่องและปาดชามผสมต่อไปจะใส่น้ำตาลไอซิ่งและกลิ่นวานิลลาค่ะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปตามด้วยกลิ่นวานิลลาจากนั้นเปิดสปีดความเร็วสูงตีส่วนผสมให้เข้ากันจนเนยและครีมชีสขึ้นฟูเป็น2 เท่ามีลักษณะฟูและเบาเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วพร้อมนำไปตกแต่งค่ะจะตกแต่งด้วยการใส่ในหัวบีบใช้เป็นหัวบีบ 1M ค่ะตักครีมใส่ลงไปในถุงบีบในปริมาณที่จับถนัดมือจากนั้นก็นำไปตกแต่งคัพเค้กได้ตามต้องการเลยค่ะคัพเค้ก Red Velvet สูตรเค้กเนื้อนุ่มกำมะหยี่สีแดงสูตรเค้กง่ายๆสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มละมุนหอมอร่อยรสชาติหวานน้อยทำไม่ยากค่ะจะทำทานเองหรือทำเป็นของขวัญของฝากหรือทำเพื่อสร้างอาชีพหารายได้ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ